สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับคลิปนี้มาจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับคือท่านคนนี้สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นมาดูฉากในความฝันของเหล่าพีเคียวแต่ละคนแต่ละท่านกันนะครับในส่วนคลิปนี้ผมคุณหลวงโชคก็ยังคงมารับหน้าที่บรรยายแล้วก็ให้เสียงนะครับก็ยังมีความรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่ก็เป็นคลิปที่2แล้วส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็เป็นโชคในจักรวาลนี้มาทำคลิปนะฮะต้องพูดก่อนนะครับว่าผมกับโชคเนี่ยไม่สามารถจะเอาฉากในความฝันของพีเคียวทั้งหมดเลยทั้ง18-19ซีซั่นมายัดในคลิปนี้หมดนะครับผมเลยขอนำ10ฉากที่ผมดูหรือผมรู้สึกแบบผ่านตามาเล่าสู่กันฟังนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะพามาม่าพอสมควรแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go 1. ฟูตาดิวะพีเคียวตอนที่40นอนอยู่ดีๆก็ได้ไปสู้เฉยเรื่องราวในตอนนี้นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อคุณย่าของพี่โฮโนกะไม่อยู่บ้านพี่แกก็เลยไปทำการเชิญนางอิสะและนางอิสะนั้นก็ได้พาชิโฮรินะแล้วก็ยูริโกะนั้นมาที่บ้านของโฮโนกะพอพวกเธอทั้งหมดนั้นได้มาถึงที่บ้านพวกเธอก็ได้ทำการขึ้นรถบขส.ไปซื้อผักแล้วก็วัตถุดิบพอพวกเธอซื้อของกันมาก็กลับมาทำอาหารพอตอนตกดึกหลังกินข้าวเสร็จนางอิสะและโฮโนกะก็ได้นอนด้วยกันและตอนที่พวกเธอทั้งสองคนนั้นได้หลับไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้หัวเถิกผมไม่รู้นะมันชื่ออะไรแต่แบบไม่ชื่อแม่งเรียกยากผมเลยเรียกว่าไอ้หัวเถิกหัวหน้าของ3ขุนพลก็ได้ทำการเสกให้พวกเธอนั้นเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความฝันณโลกแห่งความฝันนางอิสานั้นตื่นขึ้นมาที่นี่มันช่างสดใสพี่เขาใส่ชุดเดรสสีขาวและกำลังออกเดทกับรุ่นพี่ฟูจิพีอยู่ส่วนโฮโนกะนั้นก็ทำการทดลองและผลออกมาเป็นดอกไม้นะครับและในขณะเดียวกันไอ้หัวเถิกไว้ผมไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยอยู่เวนก็ได้โผล่ออกมาและเข้าจู่โจมพวกเธอโปรูนที่รับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลก็เข้ามาในห้องของโฮโนกะโปรูนแล้วก็โจทาโร่พยายามจะปลุกพวกเธอทั้งสองคนแต่ปลุกไม่สำเร็จโปรูนก็ได้ทำการส่งเมปโป้มิปโป้ผ่านไปรษณีย์ไทยโดยตั้งพิกัดว่าพี่ส่งของเนี่ยไปที่ความฝันได้หน่อยและคนจากไปรษณีย์ไทยก็ได้ตอบกลับไปว่าได้เลยไอ้น้องพอเมปโป้มิปโป้มาถึงนางีโฮโนก็ได้แปลงร่างเข้าต่อสู้กับไอ้หัวเถิกและสามารถเอาชนะไปได้และทั้งสองคนนั้นก็ได้กลับมานอนกันต่อนะคะพอรุ่งเช้าเนี่ยคุณย่าก็ได้กลับมาคุณย่าก็ได้เห็นภาพที่พี่โฮโนกะนั้นกำลังทำไม่ดีให้ทายว่านางอิสาอยู่มันมอคุณย่าก็ได้กลับมาเห็นภาพที่โฮโนกะนั้นกำลังนอนจับมืออยู่กับนางอิสา2. สเปซสตาร์พีเคียวตอนที่15ด็อกเตอร์สตีเวนโดโรรอนเรื่องราวในตอนนี้ซังกิของเราอยู่ดีๆฟอร์มในการคว้างลูกซอฟต์บอลก็ตกเอาแบบดื้อๆไม่ต้องไปคิดไปไหนให้ไกลตัวการที่แท้จริงนั่นก็คือด็อกเตอร์สตีเวนโดโรรอนที่ทำการเล่นแร่แปรธาตุใช้คาถาแบบดัมเบิลดอร์เสกก้อนหินโง่ๆขนาดเล็กให้เข้าไปติดอยู่ตรงซอกถุงมือของซังกิไม่ว่าซังกินั้นจะคว้างลูกบอลแบบไหนจะปิดตาคว้างลูกบอลจะนอนคว้างลูกบอลหรือจะตีลังกา360องศาคว้างลูกบอลมันนั้นก็จะทำงานอย่างกับสแตนระยะไกลซึ่งมันทำให้ซังกิเวลาคว้างลูกบอลนั้นมันก็จะเบี้ยวบ้างจะไปโดนหัวเพื่อนบ้างซังกิเนี่ยเป็นอันเครียดมากๆพอกลับมาถึงบ้านซังกินั้นก็เอาเหล้าวอดก้ากับขนมปังแบบพาคินเอามานั่งกินย้อมใจและตอนที่เธอนอนนั้นเธอก็ได้ฝันว่าเธอนั้นคว้างบอลไม่ดีจนครบ100 ครั้งทำเอาซังกินั้นแทบบ้าและหลังจากนั้นเธอก็ตื่นมาตอนตี 1เธอก็ได้ลงมาเจอแม่ของเธอนั้นที่กำลังอบขนมอันใหม่อยู่ซังกิกับแม่ก็ได้นั่งพูดคุยกันแม่ของซังกิก็ได้มอบถุงมือนั่นก็คือถุงมือ Infinity Gauntlet นั่นเองซังกินั้นดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ใช้ถุงมือ Infinity Gauntlet
ในวันรุ่งขึ้นซังกิแล้วก็ไมรีบไปขึ้นรถ2แถวไปงานแข่งให้ไวที่สุดในระหว่างที่พวกเธอนั้นกำลังจะไปขึ้นรถ2แถวดร.สตีเวนโดรอนก็ได้โผล่ออกมาแล้วบอกให้ซังกินั้นกลับไปใช้ถุงมือของตัวเองซังกินั้นก็ได้ตอบกลับไปว่า Hey you ไปกินเผือกซะไปตอนที่พวกเธอทั้ง2คนนั้นจะแปลงร่างเตรียมเข้าต่อสู้กับด็อกเตอร์เขานะฮะโดโรรอนก็ได้ทำการเอาก้อนหินโง่ๆที่เข้าไปติดอยู่ตรงถุงมืออันเก่าของซังกินั้นให้กลายมาเป็นอูไซน่าแต่สุดท้ายแล้วพีเคียวก็สามารถเอาชนะไปได้และซังกินั้นก็สามารถพาทีมโรงเรียนของเธอเอาชนะไปได้ 3. เฟสพีเคียวตอนที่25เจ้าหมาโง่แกทำให้พีเคียวดูแย่ในตอนนี้พี่เซซึนะก็ได้การมาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวโมโมโซโนะครอบครัวโมโมโซโนะก็ได้มอบทุกอย่างนะที่เธอไม่เคยได้รับจากแลบูรินและในขณะเดียวกันแม่ของพวกเธอทั้ง2คนก็ได้วางให้พวกเธอนั้นไปซื้อของมาทำอาหารมื้อเย็นกันแล้วก็ซื้อของมาตกแต่งห้องของพี่เซซึนะพอซื้อของกันเสร็จปุ๊บเซซึนะก็ได้มานั่งรอคอยเลิฟอยู่ที่ร้านของคาโอรุและในขณะเดียวกันก็มีเด็กคนหนึ่งชื่อทาเคชิจากตอนที่3ไม่ก็ตอนที่4พาเจ้าบางแก้วมาด้วยแล้วภาพก็แฟลชแบ็กย้อนกลับไปในหัวของพี่เซจังภาพตอนที่เธอนั้นได้ทำการเปลี่ยนเจ้าบางแก้วให้กลายเป็นนาเคมาเวเกะและภาพที่เธอนั้นเคยแบ็คแฮนด์ใส่น้องแกเขานะครับพี่เซซึนะนั้นเกิดอาการกังวลแล้วก็กลัวเหมือนโดนตำรวจเรียกตรวจฉี่แล้วก็เพิ่งโดปมาอะไรประมาณนี้แต่เจ้าลักกี้ก็ได้เข้ามาเรียกพี่เซซึนะด้วยความเป็นมิตรเจ้าลักกี้ดูเหมือนจะเลิฟในตัวของพี่เซซึนะและเด็กคนนั้นก็อยากให้พี่เซซึนะนั้นมาฝึกเจ้าลักกี้ในวันพรุ่งนี้พอตกกลางคืนพี่เซซึนะก็ฝันร้ายฝันว่าน้องทาเคชิแล้วก็เจ้าลักกี้แล้วชาวคณะเฟสพีเคียวเนี่ยจ้องมองพี่เซซึนะด้วยสายตาที่แบบแปลกๆเจ้าลักกี้นั้นตั้งท่าจะเข้าไปขย่ำพี่เซซึนะพี่เซซึนะของเรานั้นก็วิ่งสิครับจะอยู่ทำไมเธอนั้นก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆส่วนพีเคียวนั้นก็อย่าเอาแต่ยืนมองสิช่วยเขาสิพีเคียวซึนะก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆจงละสายตาของพีเคียวเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายที่ทำเอาพี่เซจังของเรานั้นนอนไม่เป็นสุขกันเลยทีเดียววันต่อมามิกิอิโนริก็ได้ให้คู่มือฝึกสุนัขแล้วก็น้ำหอมแก่พี่เซซึนะและในขณะเดียวกันนั้นก็ปรากฏศัตรูในตอนนี้นั่นก็คือ ชินอสึกะนั้นได้มาพร้อมกับกัมดั้มอิมเขาแล้วก็ได้สร้างนาเคะวาเมเกะเงาของพี่เซซึนะขึ้นมาพีเคียวเห็นแบบนั้นก็ได้แปลงร่างเข้าต่อสู้แล้วในไฟนั้นเจ้าลักกี้ก็ได้ช่วยบอกตำแหน่งทำให้เคียวแพชชั่นนั้นสามารถใช้แฮปปี้เนสเฮอริเคนเอาชนะไปได้ 4. Hard Cast Pretty เคียวตอนที่ 1 3 24ในตอนที่1นั้นก็เป็นช่วงตอนที่ซึโบมิหลับอยู่และเธอนั้นก็ได้ฝันว่าเคียวมูนไลท์นั้นกำลังต่อสู้อยู่กับดาร์คพิตตี้เคียวก่อนที่เธอนั้นจะตื่นขึ้นมาพูดง่ายๆเลยในส่วนที่ผมเอามานั้นก็จะเป็นก่อนที่ทั้ง3คนนั้นจะมาเป็นพีเคียวบอสตัมมารีนซันชัยเคยฝันแบบเดียวกันนั่นคือฝันเห็นเคียวมูนไลท์ต่อสู้อยู่กับดาร์คพีเคียวที่ต้นไม้ใหญ่แห่งจิตใจแล้วก็ได้พ่ายแพ้ในส่วนตอนที่3นั้นช่วงพักเที่ยงของเอริกะและก็ซึโบมิขณะที่ทั้ง2คนนั้นกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เอริกะจังก็ได้เล่าว่านี่ซึโบมิเธอเนี่ยได้ฝันถึงเคียวมูนไลท์เปล่าเคียวมูนไนท์เคียวอะไรเนี่ยแหละฉันจำไม่ได้แล้วก่อนที่ซึโบมินั้นจะตกใจแล้วก็พูดว่านี่เธอก็เป็นผู้ใช้สแตนเหมือนกันอย่างนั้นหรือแต่ถึงอย่างไรก็ตามเอริกะในช่วงตอนพักเที่ยงนั้นเธอก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเป็นเคียวมารีนแต่อย่างใดก่อนที่ช่วงท้ายเอพิโซดตอนที่3เอริกะก็ได้กลายมาเป็นเคียวมารีนแล้วก็ได้เข้าร่วมกับเคียวบอสซัมส่วนตอนที่24อิซึกิแล้วก็เอริกะซึโบมิก็ได้ไปที่ต้นไม้อย่างเห็นจิตใจก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เอริกะจังก็ได้พูดว่าโอ้โคตรเหมือนในความฝันเลยก่อนที่อิซึกิจะตกใจแล้วก็พูดว่านี่พวกคุณก็ฝันเหมือนกับฉันอย่างนั้นเหรอนี่พวกเธอเคยฝันถึงเคียวมูนไลท์อย่างนั้นเหรอแต่ระหว่างที่พวกเธอนั้นกำลังพูดคุยกันอยู่มัจจุราชสีดำก็ได้มาเยือนพวกเธอและทั้ง3คนนั้นก็แปลงร่างเข้าต่อสู้กับดาร์คพีเคียว5 สวีทพีเคียวตอนที่9
อยู่ดีๆมันก็ออกของมันมาเองน่ะเรื่องราวในตอนนี้นั้นจะเปิดด้วยความฝันของเคียวริทึมที่ตัวเธอนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับเนกาโทนและเธอก็เหมือนจะพลาดท่าให้กับเนกาโทนตัวนั้นโดนจับตัวได้และเมโลดี้ก็โผล่มาช่วยแล้วก็ใช้มิราเคิลเบลเทียจัดการมันแต่จากฝันดีก็กลายเป็นฝันร้ายอยู่ดีๆทุกๆคนนั้นก็มีเบลเทียกันหมดยกเว้นคานาเดะและคานาเดะจังก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายอันนั้นในวันต่อมาคานาเดะจึงพยายามทำตามฮิบิกิทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกินข้าวเยอะๆตามฮิบิกิหรือหลังกินข้าวเสร็จก็ออกไปวิ่งตามฮิบิกิแต่มันก็ไม่ใช่แนวทางที่คานาเดะนั้นจะปฏิบัติหรือมันไม่ใช่แนวของคานาเดะนะครับทำเอาฮิบิกิเนี่ยเป็นห่วงเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยคานาเดะนั้นจะไม่ค่อยทำกันสำหรับผมแล้วคานาเดะเธอเป็นสายสมองมากกว่าจะทำอะไรพวกนี้ตรงจุดที่พวกเธอนั้นกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ก็มีพวก3สหายไมเนอร์แลนด์กำลังนั่งนินทาเซเลนอยู่พวกมันก็ได้พูดประมาณว่านี่เบสลัมฉันน่ะไม่อยากเป็นลูกน้องแมวดำเลยนั่นสินะเพื่อนเราเป็นลูกน้องแมวดำแม่งโคตรอายเลยว่ะนั่นสิพวกเราน่ะน่าจะให้ฉันน่ะเป็นหัวหน้านะเพราะฉันน่ะร้องเสียงสูงได้ก่อนที่เซเลนนั้นจะเข้ามาได้ยินแล้วก็ทำการสั่งสอนฟาเชสโตไปทีหนึ่งแล้วในขณะเดียวกันก็มีตัวโน้ตตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมาเซเลนเลยทำการสร้างเนกะโทนดอกซากุระขึ้นมาพวกเธอที่เห็นแบบนั้นก็เลยทำการแปลงร่างและเข้าต่อสู้ไฟนั้นเคียวริทึมได้เข้าต่อสู้แต่เหมือนเธอนั้นไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่และเนกะโทนในตอนนี้มันก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากจนทำให้เคียวเมโลดี้นั้นมีบาดแผลเกิดขึ้นที่บริเวณแขนก่อนที่เคียวริทึมนั้นจะพูดน้อยใจว่าตัวฉันเป็นตัวถ่วงเธอแถมไม่มีเบลเทียอีกต่างหากทำอะไรช่วยเธอไม่ได้เลยเคียวเมโลดี้ก็ได้พูดโต้กลับไปว่าตัวถ่วงบ้าเลยเล่าเพื่อนเรากับเธอเป็นเพื่อนกันมานานนะเธอน่ะอย่ากังวลเลยและสุดท้ายแล้วแฟนตาสติกเบลเทียก็ได้ออกมาจากตัวของริทึมและเคียวริทึมก็ได้กำจัดเนกาโทนดอกซากุระไปได้และหลังจากนั้นพวกเธอก็มาเล่นเปียโนกันต่อ6 สวีทพีเคียวตอนที่ 27 30 นาทีเรื่องราวในตอนนี้จะเปิดมาด้วยความฝันของฮิบิกิที่ทุกอย่างนั้นเต็มไปด้วยขนมหวานและขนมกับฮิบิกินั้นก็เป็นสิ่งที่คู่กันเป็นอย่างมากในระหว่างที่ฮิบิกินั้นกำลังกินขนมอย่างอร่อยก็มีเสียงประหลาดเรียกชื่อเธอและมันนั้นก็ค่อยๆหายไปแล้วเธอนั้นก็ตื่นขึ้นมาจากความฝันด้วยเสียงเรียกของพ่อของเธอในตอนนี้พวกฮิบิกิคานาเดะเอเลนจะต้องไปเดินป่ากับครอบครัวและมีเวลาเตรียมตัวอีกแค่30 นาทีของฮิบิกินั้นจะหมดไปกับการอาบน้ำกินข้าวแปรงฟันส่วนคานาเดะนั้นจะหมดไปกับการทำคัพเค้กเรื่องราวในตอนนี้ส่วนใหญ่จะเกิดก่อนเวลา9 โมงเช้าส่วนพวกตัวร้ายนั้นก็มาในแผนม้าไม้เมืองทอยเพื่อใครฟังชื่อแล้วแบบมันจะเป็นแผนที่ยิ่งใหญ่อะไรยังไงผมก็ขอพูดง่ายๆเลยว่ามันน่าจะใช้วิทยุเป็นตัวส่งเมโลดี้แห่งความเศร้าไปทั่วโลกเพื่ออะไรวะกูถามจริงส่วนเซเลนนั้นก็มาในชุดปีนเขาเอเวอเรสต์เอเลนดูเป็นคนที่เตรียมตัวดีนะครับแต่โอ้ยปวดหัววะในระหว่างที่เอเลนนั้นกำลังจะไปร้านลัคกี้สปูมอยู่ก็ได้ไปพบกับพวก3 หน่อที่กำลังจะไปที่ตัวส่งสัญญาณวิทยุเอเลนก็เลยวิ่งตามไปก่อนที่จะโดนพวกนั้นจับตัวไว้ได้เอเลนขอให้ฮัมมี่นั้นวิ่งไปตามฮิบิกิคานาเดะมาช่วยและฮิบิกิคานาเดะก็ตามมาช่วยเอเลนพวกเธอทั้ง3 คนก็แปลงร่างเข้าต่อสู้และสามารถเอาชนะไปได้ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่40 วินาทีพวกเธอต้องรีบจ้ำเบ้ากลับมาให้ทันที่บ้านพวกเธอก็กลับมาถึงที่บ้านคานาเดะก็กลับมาตกแต่งหน้าเค้กและพวกเธอนั้นก็ไปเดินป่ากันต่อ7 สมายพีเคียวตอนที่ 31ตื่นเธอชาวไทยอย่ามัวหลับไหลเปิดมาด้วยช่วงที่เหมือนจะเป็นความฝันของแคนดี้กำลังนอนอยู่นั้นและสมายพีเคียวก็เรียกแคนดี้แต่แคนดี้นั่นก็ตอบกลับไปว่าอย่าปลุกสิฉันขอนอนก่อนกูรู้ก่อนที่พีเคียวจะเรียกอีกครั้งนะครับว่าแคนดี้ตื่นสิไอเด็กเหี้ยแล้วแคนดี้ก็ตื่นขึ้นแล้วก็เห็นภาพที่สมายพีเคียวนั้นคุบฝุ่นอยู่นะฮะและภาพก็ตัดไปที่พีเคียวแล้วก็แคนดี้
ที่นั่งดูรอยัลคอกที่ปรากฏตัวออกมา และพีเคียวทุกคนก็ถามแคนดี้ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอแคนดี้ก็ตอบว่ามันคือสุดยอดไอเทมนะคุณรู้ป๊อปก็ได้มาหาพวกพีเคียวป๊อปก็ได้อธิบายว่าของสิ่งเนี้ยมันคือรอยัลคอกเป็นอุปกรณ์ในตำนานมันสามารถมอบพลังให้แก่พีเคียวและรอยัลควีนก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็ได้พูดว่าถ้าอยากดึงพลังของรอยัลคอกออกมาได้ก็ต้องใช้พลังของพีเคียวแล้วก็แคนดี้และก็ได้ออกมาสู่แบดเอเนอร์จีและพวกพีเคียวเห็นแบบนั้นก็เลยออกมาต่อสู้แต่ก็เรียกไฮเปอร์อาคัมเบหรือจมูกดำออกมาตบพีเคียวเรียงตัวแล้วก็ในขณะนั้นเองแคนดี้ก็โดนโจ๊กเกอร์จับเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความเกลียดค้านก่อนที่แคนดี้นั้นจะหลุดออกมาได้จากเสียงเรียกของเหล่าพีเคียวแต่ภาพที่แคนดี้ออกมาเห็นนั้นก็เหมือนกับที่ผมเล่าไว้ในช่วงต้นของตอนเนี้ยผมไม่รู้ใช้คำว่าอะไรที่พีเคียวนั้นบวกกับป๊อปนอนหมดสภาพแถมยังคุกฝุ่นอีกต่างหากแคนดี้ได้ปลดล็อกร่างซูเปอร์ไซย่าและมีฟินิกซ์ออกมาด้วยและแคนดี้ก็ได้ชำระจมูกดำนั้นให้กลายเป็นจมูกแดงเคียวแฮปปี้ก็ได้ชำระล้างด้วยแฮปปี้ชาเวอร์แต่ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะไป8แล้วใช่ไหมแต่ยังก่อนสุดท้ายแล้วทุกคนลืมโจ๊กเกอร์ไปโจ๊กเกอร์ก็ได้จับนาโอเลกะยาโยยแล้วก็อากาเนะเข้าไปในโลกแห่งแบดเอ็นและมิยุกินั้นจะต้องตามเข้าไปช่วยเหลือ8สมายพีเคียวตอนที่41พีทันเดอร์เฮอริเคนในตอนนี้ยาโยยได้ลงประกวดวาดรูปหนังสือการ์ตูนและตอนที่เธอนั้นทำไปทำมาเนี่ยวาดไปวาดมาเธอก็รู้สึกว่าทำไมเรายังดีไม่พอหรือแบบว่าเรายังขาดอะไรบางอย่างไปพอตกกลางคืนยาโยยก็ได้เดินออกไปข้างนอกและมีมิราเคิลพีชนั้นตกลงมาตรงที่เธอพอดีแล้วก็มีปีศาจตัวหนึ่งนั้นโผล่ออกมาปีศาจตัวนั้นก็ได้พูดว่าอย่างเจ้าเนี่ยนะจะเป็นนักวาดการ์ตูนมึงบ้าเปล่าวะไอ้ชายเจ้าก็แค่เด็กขี้แยคนนึงเองน่ะเล่น LOL ใช่ไหมเห็นปุ่มกดยอมแพ้ใช่ไหมกดซะจะได้ไม่ต้องเปลืองเวลาเพื่อนเขากดยอมแพ้ไปซะแม่สาวน้อยและยาโยยก็ได้ตื่นขึ้นมายาโยยของเรานั้นเกิดอาการเศร้ามากแล้วก็ท้อแท้เป็นอย่างมากยาโยยนั้นออกไปข้างนอกแต่เป็นช่วงเช้านะครับยาโยยได้เจอกับพวกมิยุกิที่เอาของกินมาให้แต่ยาโยยก็หลบหน้าพวกมิยุกิแล้วก็เหมือนจะเอาต้นฉบับหนังสือการ์ตูนของเธอไปทิ้งแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ไปเจอยักษ์แดงและมันนั้นก็ได้ตบเอาผลงานของยาโยยไปทำไฮเปอร์อาคัมเบเคียวพีซก็ได้เข้าต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ได้ครับยาโยยก็ได้พูดว่ามิราเคิลพีซน่ะมันอยู่ในตัวของฉันยาโยยนั้นได้ปลดล็อกซูเปอร์ไซย่าร่างกูนะฮะแล้วก็ได้ใช้พีชทันเดอร์เฮอริเคนโจมตีใส่ยักษ์แดงใครเห็นก็ว่าตายแต่ยักษ์แดงนั้นยังไม่ตายและคนที่เหลือก็ได้เข้ามาช่วยแล้วก็ใช้รอยัลเรนโบว์เบิร์สเอาชนะไปได้และยาโยยนั้นก็สามารถวาดหนังสือการ์ตูนของเธอนั้นสำเร็จ2อันนี้ผมแถมให้เห็นว่ามันเหมือนกันก็เลยเอามาเล่าสักเล็กน้อย9 Max Heart Pretty Kill ตอนที่47แกน่ะได้แพ้ไปตั้งนานแล้วในตอนนี้นั้นเป็นตอนจบของภาค Max Heart Pretty Kill เปิดมาด้วยตัวหัวยาวมันได้ทำการระเบิดภูเขาเผากระท่อมบ้านแต่สลายขาผู้คนมากมายตายหายกันเป็นเบื่อเคียวแบ็กแล้วก็เคียวไว้ก็เข้าต่อสู้แต่ว่าเธอนั้นก็ไม่สามารถสู้ไอตัวหูยาวได้ร่างกายพวกเธอนั้นก็สะบักสะบอมเต็มไปด้วยบาดแผลทุกอย่างนั้นมันกำลังจะจบสิ้นตอนนี้เหล่าพีเคียวแล้วก็รวมทั้งผมตอนดูด้วยมันแทบจะหมดความหวังแม่งเอ้ยนี่เราต้องแพ้จริงเหรอวะเนี่ยพี่เคียวของเราต้องแพ้เหรอวะและภาพก็แฟลชแบ็กย้อนกลับไปเหมือนจะเป็นความฝันในของพวกเธอโฮโนกะในตอนเด็กนั้นที่ร้องไห้อยู่กับคุณย่าและคุณย่าก็ได้พูดประมาณว่าถ้าโฮโนกะไม่สิ้นหวังและพยายามทำให้ดีที่สุดย่าแน่ใจว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นวันที่ดีของโฮโนกะอย่างแน่นอนของนางอิสานั้นที่ก็ร้องไห้อยู่และพ่อของนางอิสาก็ได้เข้ามาบอกว่าลูกแค่ต้องมีความกล้าที่จะยอมรับในเวลาที่สิ่งต่างๆนั้นไม่เป็นไปตามที่ลูกคาดหวังก่อนที่พ่อแม่ของนางอิสาและคุณย่าของพี่โฮโนกะจะจ้องมองมาที่พวกพี่เขาทั้งสองคนพวกเจ๊แกทั้งสองคนก็ลุกขึ้นมาจากความฝันลุกขึ้นมาพร้อมกับสปาร์เคิลเบสเลต
และพีเคียวทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับตัวหูยาวแล้วก็ได้ทำการแจกหมัดแจกส้นตีนให้แก่มันก่อนที่เคียวแบ็กแล้วก็เคียวไว้นั้นจะได้ยิง Marble School Max Spark แต่มันนั้นไม่ตายโอ้เชไม่ตายโอ้แล้วมันนั้นก็ได้กลายร่างเป็นดาร์คคิงแล้วก็ไล่อัดพีเคียวทั้งสองคนเป็นตามระเบียบแต่สุดท้ายแล้วเคียวแบ็กเคียวไว้แล้วก็ลูมินัสก็ได้ยิง Extreme Luminario Max รอบนี้ตายจริงว่ะและโลกนั้นก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งและภาพก็ตัดไปที่งานจบการศึกษาของนางิสะแล้วก็โฮโนกะและฮิคารินั้นยังไม่หายไปไหนก็ยังอยู่ดีครบ32และได้ฮิคารุนั้นมาเป็นน้องเพิ่มและทุกคนนั้นก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเฟสพีเคียวตอนที่ 28 Back to the Future ในเรื่องราวของตอนนี้เลิฟได้พาเซซินะนั้นไปเที่ยวโคเวอร์ทาวน์สตรีทเซซินะได้เจอกับผู้คนมากมายเลิฟและเซซินะก็ได้เข้ามาที่ร้านกล้องถ่ายรูปแห่งหนึ่งร้านที่ทุกคนในย่านนี้นั้นจะมาใช้บริการถ่ายรูปและในร้านนั้นก็จะมีรูปภาพของครอบครัวเลิฟอยู่ด้วยแล้วเรานั้นจะได้เห็นคุณตาของเลิฟชื่อว่าคุณตาเคนอิจิเจ้าของร้านก็ได้เล่าว่าตั้งแต่เด็กแล้วเลิฟเนี่ยติดคุณตาเป็นอย่างมากแต่เลิฟในตอนนี้จำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณตาไม่ได้เลยเลิฟมิกิอิโนริเซซึนะก็ได้ออกมานั่งพูดคุยกันที่ร้านของคาอุรุและในขณะเดียวกันซาร่าก็ได้เข้ามาที่ร้านกล้องถ่ายรูปนั้นแล้วก็ทำการสร้างนาเคมาเวเกะกล้องถ่ายรูปพีเคียวทั้ง4คนที่เห็นเหตุการณ์ก็แปลงร่างเข้าต่อสู้ในการต่อสู้นั้นเคียวพีซถูกนาเคมาเมเกะตัวนี้นั้นถ่ายรูปทำให้ตัวเธอนั้นถูกส่งกลับไปที่โลกในอดีตเป็นตัวเธอในวัย4 ขวบส่วนพีเคียวที่เหลือนั้นก็ต้องพยายามปลุกเคียวพีซแล้วก็ต้องต่อสู้และช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วชิฟอนก็สามารถช่วยเคียวพีซออกมาจากโลกนั้นได้เลิฟได้ลาคุณตาของเธอแล้วกลับมาต่อสู้กับนาเคมาเบเกะตัวนั้นแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้โอเคคลิปนี้ก็เป็นช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็รู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมากเลยกับการใช้เสียงอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับปีนี้ผมตั้งเป้าไว้300 ซับนะก็ถ้าถึง300 ซับก็อาจจะมีกิจกรรมแจกของกันสักเล็กน้อยนะครับคลิปนี้อยากได้ยอดวิวสัก500อ่ะ ก็หวังสูงไงไม่ก็ได้สัก1,000นึงโอเคไม่ต้องหวังนะทำ YouTube เราต้องหวังผลตอบรับกลับมาหน่อยโอเคผมขอแจ้งข่าวก่อนนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยมันนานกว่าที่คิดตอนนี้พูดเลยว่าสคริปต์ยังเขียนไม่ได้ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำเลยคืออาจจะพยายามตะบี้ตะบันที่เขียนให้เสร็จนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าตะบี้ตะบันเขียนเสร็จแล้วมันจะออกมาดีแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้ทางผมจะแจ้งข่าวผ่านคอมเมนต์ของแต่ละคลิปนะครับในคลิปนี้ที่ลงไปก็น่าจะมีการแจ้งข่าวแต่ผมขอไปคิดดูก่อนว่าผมจะทำอะไรหรือจะอะไรยังไงแล้วก็ใครที่ขอให้ผมทำนู่นนั่นนี่ในปีนี้นะผมจะทำให้อีกทีคือปีหน้านะปีนี้ผมจะทำให้สุดถึงที่คนนี้นะครับคนนี้ผมขึ้นรูปไม่ให้คือผมเนี่ยยังไม่เคยได้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ก็เลยขอแบบเน้นๆขอแบบบึ้มขอแบบทำคลิปเนี้ยสักครั้งแบบนานๆหน่อยแล้วกันนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเลยทำแต่ผมขอดูโอกาสแล้วช่วงเวลาที่ผมรู้สึกแบบว่าเราพอจะมีความรู้หรือเราพอจะไปรับทราบข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เนิ่มนานพอสมควรแล้วผมคุณหลวงโชคก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ